อยากให้อายุมากไปกว่านี้อะค่ะอยู่กัน2คนอย่างเงี้ยมันก็เบื่อไงเลี้ยงน้องหมามันก็ไม่เหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความหวังของเราอะส่วนตัวเพนเองเนี่ยเป็น PCOS ก็คือเป็นถุงน้ำในรังไข่แล้วก็ท่อนำไข่ขวาตันข้างนึงอะค่ะทำให้มีท่อแค่ข้างเดียวน้ำหนักตัวเยอะเป็นเบาหวานอะไรประมาณนี้ค่ะหมอก็เลยแบบไม่อยากให้เสี่ยงถุงน้ำมันเยอะใช่ไหมคะก็ต้องใช้ยาที่โดสสูงใส่แค่ครั้งเดียวตัวเดียวติดเลยเรามองหน้าแล้วมีกำลังใจมีแบบคือเขาเป็นสายใยของเราจริงๆอะค่ะเพนนะคะวรรณาม่วงประกรณ์นะคะเป็นคุณแม่ของน้องกวินค่ะชื่อเล่นชื่อเพนค่ะครับผมเบนซ์นะครับฉัตรวิทย์สุขทิศก็เป็นคุณพ่อของน้องกวินเนี่ยแหละครับด้วยความอยากมีลูกไม่อยากให้อายุมากไปกว่านี้อะค่ะตอนนั้นที่ปรึกษาเนี่ยอายุ34ใช่ก็เริ่มจะเยอะแล้วจะ35แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากให้มีลูกก่อนก็คือเราอะค่ะปล่อยให้มีลูกเนี่ยประมาณ6ปีนะคะ6ปีทีนี้ไม่เคยคุมเลยปัญหานี่คือตัวผู้ชายเนี่ยเชื้อไม่ค่อยแข็งแรงเพนเองเนี่ยเป็น PCOS ก็คือเป็นถุงน้ำในรังไข่แล้วก็ท่อนำไข่ขวาตันข้างนึงอะค่ะใช่ก็เลยต้องทำการผ่าตัดก่อนผ่าตัดท่อทิ้งก่อนทำให้มีท่อแค่ข้างเดียวนั่นแหละปัญหาของเราค่ะต้องแบ่งก่อนว่าที่มั่นใจเนี่ยมี2อย่างก็คือเรื่องของแพทย์นะคะแล้วก็ของห้องแลบที่เรามั่นใจแล้วเลือกที่นี่คือเราได้มีการมาปรึกษาเรื่องของท่อนำไข่ที่นี่อะค่ะหมอวรรณาการนะคะได้แนะนำให้ผ่าตัดก่อนอะไรเงี้ยก็เลยปรึกษาหมอตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงกระบวนการอิกซี่จนถึงการจบกระบวนการก็คือเป็นหมอวรรณาการท่านเดียวเลยค่ะเราอะอยากจะให้เวลามันแบบอยากจะมีแล้วอะค่ะด้วยความที่อยากจะมีเร็วๆก็เลยเร่งเลยแบบข้ามขั้นไปอิกซี่เลยค่ะเราเป็น PCOS ก็คือถุงน้ำมันเยอะใช่ไหมคะก็ต้องใช้ยาที่โดสสูงก็จะมีท้องอืดบ้างอะไรบ้างแต่ถามว่าหนักหนาไหมก็คือไม่เจ็บไม่ปวดแต่แบบอาจจะมีอาการไม่สบายตัวเพราะว่าผู้หญิงแบบท้องอืดอะค่ะใช่อาจจะไม่สบายตัวเท่านั้นเองสเต็ปเราสั้นก็คือแบบกระตุ้นไข่1เดือนแล้วก็คือพักให้ร่างกายสมบูรณ์1เดือนพอเก็บหลังเก็บไข่ไปแล้วค่ะพอร่างกายสมบูรณ์ปั๊บก็ใส่ตัวอ่อนเลยคือการเก็บไข่ค่ะเราสลบเราจะไม่รู้เรื่องเลยทีนี้หมอจะนัดถี่อยู่แล้วช่วงนั้นหมอจะมาอัลตราซาวด์ถี่อยู่แล้วก็จะดูว่าเราเป็นยังไงคือถ้าอยู่กับหมอคือไม่ต้องกลัวเลยพอหลังจากเก็บไข่แล้วก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนใช่ไหมคะก็มานั่งคุยกับหมอว่าโอเคตัวอ่อนเราหน้าตาแบบนี้คือหมอจะมีให้ดูเลยแล้วก็มีแบ่งเป็นเกรดดิ้งอะค่ะว่าตัวอ่อน B B B C อะไรอย่างเงี้ยเรามีทั้งหมด8ตัวอ่อนน้องเนี่ยค่ะก็คือเป็น1ในนั้นทีนี้เราก็ต้องมาตัดสินใจกับหมอว่าเราจะใส่1ตัวหรือ2ตัวทีนี้หมอไม่อยากให้มีคันแฝดในสำหรับของเราเพราะเรามีภาวะแบบน้ำหนักตัวเยอะเป็นเบาหวานอะไรประมาณนี้ค่ะหมอก็เลยแบบไม่อยากให้เสี่ยงใช่ก็เลยใส่1ตัวเดียวก็คือตัวนี้เลยค่ะใส่แค่ครั้งเดียวตัวเดียวติดเลยหมอที่เนี่ยจะดูแลจนถึงขั้นประมาณสัก11วีคกว่า12วีคก็จะให้ไปฝากครรภ์ปกติได้เลยค่ะเขาก็คือเหมือนกับเป็นเด็กที่เกิดมาตามธรรมชาติเหมือนกันแต่เราก็จะบอกหมอฝากครรภ์ว่าเราได้น้องมาจากวิธีการนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะก็เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปด้วยวิธีการคิดด้วยวิธีการที่อยู่กัน2คนอย่างเงี้ยมันก็เบื่อไงเลี้ยงน้องหมามันก็ไม่เหมือนลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีลูกอย่างเงี้ยเรามองหน้าแล้วมีกำลังใจมีแบบคือเขาเป็นสายใยของเราจริงๆอะค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับว่า มีทายาทมีน้องเข้ามาเติมเต็มชีวิตในครอบครัวเป็นสิ่งที่รอคอยมานานก็แพลนเอาไว้นะแต่ต้องรอให้กวินเข้าโรงเรียนก่อนอยากให้เข้าโรงเรียนก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะก็มารับตัวอ่อนจากที่นี่เหมือนกันเพราะว่าเรายังมีฝากไว้อยู่อีก6ตัวค่ะก็คืออย่างแรกเลยนะที่ประทับใจก็คือน้องพยาบาลก็ดีนะคะน่ารักบริการดีทุกอย่างแบบคือโอเคเลยค่ะทำให้เรามั่นใจคือของการทำอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบมันเป็นความหวังของเราอะอย่างหนึ่งที่เราต้องการคือความประทับใจแล้วก็เรื่องของหมอคือหมอใจเย็นหมออธิบายให้เราเข้าใจตามขั้นตอนชัดเจนโปรเซสการทำ1 2 3ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบสบายใจในทุกๆสเต็ปของที่นี่ประทับใจในการบริการของที่นี่ครับทุกอย่างเลยครับเข้ามาคือไม่ต้องกังวลในเรื่องใดๆอะไรเลยก็คือได้รับคำตอบแล้วก็ได้รับคำแนะนำที่ดีมากครับผมอย่างที่บอกครับว่าถ้ารอมานานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยลองมาตรวจดูสักครั้งหนึ่งครับมันไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องเสียหายละเราจะได้รู้ตัวเองแล้วด้วยว่าเรามีความพร้อมหรือว่าเรามีความสมบูรณ์แค่ไหนนะครับแล้วมาปรึกษาทางคุณหมอว่าคุณหมอจะให้ทางออกหรือช่วยแนะนำยังไงต่อครับก็สำหรับคนที่ปล่อยให้มีลูกอย่างตัวพินเองนะคะปล่อยมานานประมาณ6ปีอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่ามาหาแพทย์เถอะคือระบบภายในของผู้หญิงอ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวมดลูกตัวรังไข่ตัวท่อนำไข่เงี้ยมันเป็นอะไรที่มันซับซ้อนต้องมาหาหมอดีกว่านะคะดีกว่าแบบไปกินยาหาซื้อยาเองอะไรเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปล่อยให้เวลามันเนิ่นนานจนเราแบบเราแก่คือมดลูกของผู้หญิงมันมีเวลาหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข
เข้ามาหาหมอเถอะ